อืมแล้วเรียนหอละไปถึงไหนละใกล้เสร็จแล้วแม่เนี่ยเดี๋ยวว่าจะไปดูตอนเด็กๆนัดเขาซนน่าดูเลยนะดูสิเผลอแป๊บเดียวตอนนี้ก็ยังซนอยู่นะคะแม่เอาไปไว้กินในรถเดี๋ยวจะหิวโหไม่เอาแม่กินอยู่เลยมาแม่เดี๋ยวไหนนากินขนาดเองค่ะได้แม่ทำไรอ่ะตอนเด็กๆเคยโดนแม่นาติดคอเหรอใครบอกชอบไหมของโปรดนัดลูกไม่เป็นไรแม่แม่กินเถอะแม่ชอบกินหางน้อยหน่าแม่ฝากลูกชายด้วยนะ
ยถามตัวเองไหมว่าชีวิตที่มีค่าคืออะไร ผู้หญิงคนนี้ชื่อต้อย จนผัวทิ้ง มีคิตตี้ บ้านแตก นี่แม็ก โปลิโอ เนี่ยโต ขี้ขโมย เด็กทุกคนมีแม่คนเดียวกัน แม่ต้อย คนที่เก็บเด็กพวกนี้มาเลี้ยง เป็นโรคมะเร็งอยู่ได้ไม่เกิน2 ปี แต่เธอบอกว่าโชคดีจัง2 ปีทำอะไรได้อีกเยอะเธอสอนเด็กๆว่าชีวิตที่มีค่าไม่ใช่ชีวิตที่ร่ำรวยมีเกียรติหรืออายุยืนแต่ชีวิตที่มีค่าคือชีวิตที่ตัวเราเป็นคนมีคุณค่าและทำให้ชีวิตคนอื่นมีค่า